สวัสดีครับผมนิจจากรายการ Time Machine Life มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถยนต์นาฬิกาเสื้อผ้าอะไรอย่างไรครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์10วันที่ผมไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เล่น LINE Facebook ไม่ได้ติดต่อกับใครไม่ได้คุยกับใครไม่ได้อ่านไม่ได้เขียนแต่10วันนี้กลับเปลี่ยนชีวิตของผมได้เดี๋ยวไปชมกันครับก่อนอื่นผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าไอการที่ผมบอกว่าผมปฏิบัติธรรมปีหนึ่งหลายๆครั้งแล้วก็ปฏิบัติมา7-8 ปีแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเด็กๆเนี่ยผมคือคนที่ห่างวัดมากๆนะครับคือมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะห่างวัดมากผมไม่ชอบพิธีกรรมผมไม่ชอบไปวัดแม่ชวนก็ขี้เกียจไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าพิธีกรรมมันสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาแล้วมันก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยผมเคยไปเวียนเทียนครั้งหนึ่งในชีวิตเคยไปเวียนเทียนครั้งเดียวแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันไปทำไมอะไรเงี้ยเช่นผมต้องไปเดินบนรอบอุโบสถ3 รอบอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะต้องถือธูปถือเทียนไปบางทีก็กลัวจะไปจิ้มหลังคนข้างหน้าหรือกลัวคนข้างหลังมาจิ้มหลังเราอะไรเงี้ยแล้วพอทำเสร็จแล้วผมก็รู้สึกว่าแล้วผมจะไปได้บุญจากการกระทำเหล่านี้ได้ยังไงผมผมยังไม่ทันทำความดีอะไรเลยผมยังไม่ทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันช่วยเหลือคนอื่นหรืออะไรเลยแล้วผมจะไปได้บุญได้ยังไงทำไมคนถึงมาทำแบบนี้กันอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ชอบพิธีกรรมหรืออย่างไปทำสังฆทานบางทีเราก็ไปเจอวัดที่แบบเอาถังสังฆทานมาวนเอาแล้วเราก็ไปสวดมนต์อะไรก็ไม่รู้อาจจะทำบุญไปบ้างทำทานไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ท่านก็ให้พรเราผมก็รู้สึกว่าโอเคการให้พรมันอาจจะดีเพราะเราได้รับพรมาแต่ว่ามันใช่เหรอเรากำลังซื้ออะไรบางอย่างหรือเปล่าเรากำลังจ่ายตังค์เพื่อซื้อบุญหรือเปล่าบุญมันเป็นอะไรที่เราจ่ายไปแล้วท่านก็ให้บุญกลับเรามาอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันจะได้จริงๆเหรออะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจมาตลอดแล้วเราก็เลยทำให้เราห่างวัดแล้วเราก็ห่างจากทุกอย่างที่เขาไปทำกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็จะแบบไม่อยากไปใช่ไหมหรือแม้กระทั่งผมเห็นในงานบวชอย่างเงี้ยหลายๆครั้งไปงานบวชโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าต้องมีขบวนแห่นาคแล้วในขบวนแห่ก็จะร้องรำทำเพลงกินเหล้าเมามายกันผมก็ยิ่งงงหนักครับอีกว่าแบบเฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนนะนี่เรากำลังจะมีคนไปบวชเป็นพระซึ่งจุดประสงค์คือต้องไปศึกษาพระธรรมไปใช้ชีวิตอย่างสงฆ์ไปปฏิบัติธรรมไปเรียนรู้แต่ขบวนแห่มีแต่คนผิดศีลเต็มไปหมดเลยแล้วที่สำคัญคือแห่รอบวัดรอบอุโบสถด้วยซึ่งเป็นที่ที่ทุกคนควรจะรักษาศีลที่ดีมากๆมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยห่างสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนเริ่มมาสนใจมากขึ้นคือได้อ่านหนังสือของท่านพุทธทาสแล้วมันเปลี่ยนความคิดของผมไปพอสมควรเลยก็คือมันทำให้เราเห็นว่าอ้าวโอ้จริงๆแล้วที่พระพุทธเจ้าสอนมันเป็นแบบนี้หรอกเหรอมันเป็นความเข้าใจจากธรรมชาติที่ท่านค้นพบแล้วท่านก็เอามาเล่าให้เราฟังแล้วท่านก็บอกวิธีปฏิบัติไว้ด้วยแต่เราดันไปเอาแต่แบบเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาถือเอาไปซื้อบุญบ้างไปกราบไหว้อะไรบางอย่างบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่คำสอนที่ท่านอยากจะให้เราปฏิบัติอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มศึกษาธรรมะมากขึ้นแล้วก็โชคดีที่ตอนที่อยู่ทำงานนะครับตอนนั้นอยู่ที่บริษัท True นะครับก็ต้องอันนี้ก็ต้องแบบขอขอบคุณสุภชัยเลยเพราะว่าคุณสุภชัยเจริญนนท์เนี่ยเขาก็มีโครงการที่เรียกว่าอุปสมบทหมู่ของพนักงาน True ขึ้นมาเนอะแล้วสิ่งที่ต้องขอบคุณท่านก็คือว่าเขาให้พนักงานเนี่ยสามารถจะไปบวชได้เต็มที่1 เดือนโดยที่จ่ายเงินเดือนให้ด้วยคือ Leave with Pay อ่ะปกติมันคือแค่อนุญาตให้ Leave ได้1 เดือนก็ถือว่าเจอยากแล้วใช่ไหมแต่อันนี้คืออนุญาตถ้าใครไปบวชเนี่ยสามารถจะลาได้1 เดือนแล้วก็สามารถที่จะได้รับเงินเดือนด้วยซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากแล้วก็ทำให้หลายๆคนก็สามารถที่จะมีโอกาสได้บวชตอนนั้นผมก็เป็นทำงานเป็นอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นผู้บริหารอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ยุ่งมากๆเราก็บอกกับตัวเองแหละว่าเราไม่มีทางหรอกที่จะไปบวชได้เพราะมันยุ่งมากวันๆหนึ่งตื่นเช้ามาก็ต้องประชุมต้องไปเจอคนนู้นคนนี้ต้องเดินทางไปหลายๆจังหวัดมันไม่มีทางแน่ๆอะไรเงี้ยแต่มันก็มาถึงจุดที่ผมเห็นคุณสุภชัยนี่แหละเขาไปบวชปีนั้นเนี่ยเขาไปบวชแล้วผมก็โอ้โหเขายุ่งกว่าเราเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นเท่า
เขามีธุรกิจเป็นแสนล้านเขาจะไปบวชได้แล้วทำไมผมเป็นใครเราจะมาหาข้ออ้างกับตัวเองที่จะไม่บวชเราก็เลยตัดสินใจตอนนั้นว่าโอเคถ้ามีโอกาสเราจะบวชแล้วพอดีโครงการที่บริษัทมีสิ่งนี้ขึ้นมาเราก็เลยไปบวชแล้วที่ดีก็คือว่าการบวชในครั้งนั้นเนี่ยผมบวชที่วัดชลประทานที่นนทบุรีเนาะแล้ววัดชนเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องค่อนข้างจะคัดคนในการบวชคือทุกคนต้องตั้งใจบวชจริงๆถ้าท่องบทที่จะบวชไม่ได้ก็ไม่สามารถบวชได้หรือแม้กระทั่งแค่แบบลายสักที่มันเยอะเกินไปเนี่ยก็ยังบวชไม่ได้เพราะฉะนั้นค่อนข้างสตริกมากๆนะครับเราก็ผ่านด่านนั้นมาก็ได้บวชนะครับข้อดีอย่างก็คือว่าวัดชลประทานเนี่ยเป็นเหมือนวัดพี่วัดน้องกับที่สวนโมกเพราะว่าสมัยก่อนท่านหลวงพ่อปัญญากับท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนสหายธรรมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยโชคดีมากเพราะพอเราไปบวชอยู่ที่วัดชลประทานประมาณสัก2 อาทิตย์เขาก็มีถามว่ามีใครอยากจะไปที่สวนโมกไหมแล้วเราศรัทธาท่านพุทธทาสอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือโอกาสดีเลยที่ได้ไปที่สวนโมกเราก็เลยไปอยู่ที่สวนโมกอีกประมาณ2 อาทิตย์ประมาณนี้ก่อนที่จะศึกนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ตลกนิดนึงแล้วกันเนาะก็คือตอนที่จะศึกเนี่ยพระอาจารย์ที่วัดชลประทานเนี่ยเรากลับไปศึกที่วัดชลประทานใช่ไหมท่านก็ถามเราว่าเนี่ยไหนๆเราก็บวชมาแล้วเราศึกออกไปเนี่ยเราสัญญากับตัวเองสิว่าเราอย่างเช่นแบบเราจะเลิกเราจะถือศีลเราจะเลิกดื่มสุราไปตลอดชีวิตดื่มเหล้าไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยผมก็โอ้โหเรื่องใหญ่นะเนี่ยเพราะเราเองก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำงานอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมต้องบอกตรงว่ากินเหล้าทุกวันเราทำร้านอาหารด้วยหุ้นกับเพื่อนทำร้านอาหารเราก็กินเหล้ากินไวน์เป็นสิ่งที่ผมชอบมากตอนที่ท่านถามผมก็ยังบอกท่านว่าแบบผมคงยังทำไม่ได้ครับผมขอไวน์ไว้อย่างหนึ่งแล้วกันก็บอกท่านบอกว่าผมจะเลิกเหล้าเลิกเบียร์แต่ผมขอไวน์ไว้อย่างหนึ่งคิดดูดิขนาดอยู่อย่างนั้นแล้วบวชมาแล้ว1 เดือนผมยังรู้สึกเลยว่าผมทำไม่ได้แน่ๆก็เลยขอท่านเอาไว้1 อย่างแต่ว่าหลังจากนั้นมาพอเราเริ่มสนใจเรื่องนี้มากขึ้นเริ่มปฏิบัติธรรมมากขึ้นเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมผมหยุดดื่มเหล้าไปเองดื่มไวน์คือไม่ใช่หยุดดื่มเหล้าหยุดดื่มแอลกอฮอล์ไปเลยตลอดชีวิตโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราบังคับตัวเองด้วยนะเราสามารถไปนั่งอยู่กับคนที่เขาดื่มแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะดื่มไม่ได้รู้สึกเปรี้ยวปากหรืออะไรอย่างที่เมื่อก่อนเป็นหรือคนเป็นเห็นแบบโฆษณาเบียร์เย็นซ่าแล้วก็แบบอยากดื่มด้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราไม่มีความสุขจากการดื่มแล้วแล้วมันก็ทำให้เรากลับมาถือศีล 5ได้แล้วก็โชคดีมากๆที่ภรรยาผมเนี่ยเราก็เดินไปในทิศหนทางเดียวกันเราปฏิบัติธรรมด้วยกันเราถือศีล 5พร้อมๆกันจนถึงวันนี้ตั้งแต่ปฏิบัติมาเนี่ยก็เลิกเหล้ามาได้ตลอดก็รวมๆ10 ปีแล้วครับแล้วก็ต้องบอกล่วงหน้ากันไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มาแบบเชิญชวนหรือมาโฆษณาชวนเชื่อแต่อย่างใดนะครับอันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังว่าที่เราไปมาเนี่ยมันได้ทำอะไรแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันส่งผลกับเรายังไงบ้างครับเพื่อนๆคงเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือศูนย์วิปัสสนาที่ผมไปเนี่ยซึ่งต้องบอกตรงว่าไปมาประมาณสักน่าจะ 7-8 ปีแล้วเนี่ยครับต่อเนื่องกันมาในทุกๆปีเนี่ยปีหนึ่งอาจจะครั้งหนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้งก็เป็นศูนย์วิปัสสนาตามแนวทางอาจารย์โกเอนก้านะครับอาจารย์โกเอนก้าชื่ออาจจะแปลกๆนิดนึงนะก็เพราะว่าท่านเป็นอาจารย์ชาวพม่านะครับซึ่งเป็นเชื้อสายอินเดียนะครับแล้วก็สอนวิปัสสนาแล้วก็มีศูนย์วิปัสสนาตามแนวทางเนี้ย200 กว่าแห่งอยู่ทั่วโลกประเทศไทยก็มีประมาณ10 แห่งแล้วนะครับคอร์สเนี่ยจะเป็นคอร์สมาตรฐานนะเรียกว่าเป็นคอร์สเบสิกเนี่ยจะเป็น10 วันนะครับหลายคนคงแบบนี่คือเบสิกแล้วเหรอนี่คือคอร์สเริ่มต้นเหรอใช่ครับมันต้องเป็น10 วันตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมยังต้อง10 วันมัน1 วันไม่ได้เหรอ3 วันไม่ได้เหรอมันจะมีเวลาขนาดนั้นได้ยังไงแต่พอไปครบ10 วันแล้วถึงรู้ว่ามันจะเป็นต้องเป็น10 วันจริงๆไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนเราเสียเวลาไปเปล่าๆที่เรายังไม่ได้เรียนรู้อะไรนั่นเองครับศูนย์ปฏิบัติธรรมตามแนวทางอาจารย์โกเอนก้าที่ผมไปบ่อยในช่วงหลังนะครับก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ชื่อว่าธรรมะตะโปธานะครับซึ่งอยู่ที่เขาใหญ่นั่นเองนะฮะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเขาอย่างที่เกริ่นตอนแรกนะในเมืองไทยเนี่ยมีประมาณ10 ศูนย์เนาะแต่ว่าผมก็ได้ไปมาประมาณ 3-4 ศูนย์นี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะถูกจริตกับที่นี่นะครับ
ก็เดี๋ยวคงจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงในแต่ละที่ก็จะมีคาแรคเตอร์ต่างกันไปตามภูมิประเทศตามการก่อสร้างตามระยะเวลาแล้วก็ตามงบประมาณหรือว่าคนที่บริจาคก่อสร้างมาทั้งหมดนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยที่ผมค่อนข้างชอบเพราะว่าเราชอบบรรยากาศเขาใหญ่อยู่แล้วชอบอากาศชอบธรรมชาติของที่นั่นอยู่แล้วและที่นี่เนี่ยก็สามารถทำบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยให้ได้เหมือนกับเราได้ไปอยู่ที่ค่อนข้างที่จะแบบสงบแล้วก็ธรรมชาติมากๆสถาปัตยกรรมต่างๆก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆบางคนอาจจะเหมือนบอกว่าเฮ้ยเหมือนแบบที่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยก็จะดูมินิมอลเรียบเซนอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวชอบแนวนั้นอยู่แล้วด้วยแล้วก็เรื่องอย่างอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องพักอะไรเงี้ยก็ได้มาตรฐานสะอาดนะครับไม่ได้สะดวกสบายนะก็ต้องบอกก่อนนะว่าเราไปปฏิบัติธรรมมันไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ว่ามันสะอาดแล้วก็มันก็สงบวันแรกที่ไปถึงวันนี้เราจะเรียกกันว่าวันเดย์ศูนย์นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เริ่มใช่ไหมเดย์ศูนย์เนี่ยทุกคนจะต้องไปถึงก่อน4 โมงเย็นนะครับเพื่ออันแรกคือไปลงทะเบียนไปตรวจทุกอย่างช่วงที่มีโรคระบาดอาจจะต้องมีการตรวจโรคอาจจะต้องมีการอย่างตอนที่เป็นโควิดก็ต้องมีการสวอปมามีหลักฐานมีตรวจบัตรประชาชนว่าเป็นคนคนนั้นไหมมีการลงทะเบียนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆเพื่อให้อาจารย์ได้รับทราบแล้วก็ได้รู้ว่าจะดูแลเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับปกติแล้วเนี่ยในวันแรกเนี่ยจะมีอาหารเย็นให้ทานเพราะว่าปกติคนเราก็ทานกัน3 มื้ออยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าในการปฏิบัติธรรมเนี่ยสำหรับแนวทางนี้เนี่ยก็คือจะให้ถือศีล 5เป็นหลักสำหรับศิษย์ใหม่นะครับสำหรับศิษย์ใหม่ก็คือคนที่มาปฏิบัติ10 วันครั้งแรกนั่นเองก็จะถือศีล 5นะครับก็ไม่จำเป็นต้องอดอาหารเย็นนะครับแต่ว่าอาหารเย็นก็อาจจะมีสแน็คเบาๆหรือถ้าใครที่ต้องการจะทานอาหารเย็นเนื่องจากว่าจะต้องแบบมีอาการเจ็บป่วยต้องทานยาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแจ้งได้โดยที่ทุกคอร์สเนี่ยนอกจากอาจารย์แล้วเนี่ยก็จะมีเรียกว่าธรรมบริกรนะครับก็คือเป็นคนที่มาช่วยเรานั่นเองนะฮะเขาไม่ได้มาเป็นเป็นผู้รับใช้เป็นอะไรอย่างนี้อย่าเข้าใจผิดนะทุกคนเป็นจิตอาสาทั้งหมดนะครับเป็นวอลันเทียร์เข้ามาแม้กระทั่งอาจารย์ด้วยนะครับทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับธรรมะได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะฮะธรรมบริกรเนี่ยก็จะช่วยดูแลตั้งแต่เรื่องการลงทะเบียนความเป็นอยู่ของเราทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขาดเหลืออะไรขาดตกอะไรเงี้ยเราก็อยากจะได้อะไรหรือว่าอยากจะให้เขาช่วยอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสารกับทางธรรมบริกรได้ครับเริ่มต้นคอร์สครับวันที่1เนี่ยโดยเฉพาะวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยก็จะเป็นวันที่ฝึกการทำสมาธิโดยใช้วิธีอานาปานสตินั่นเองครับก็คือการดูลมหายใจซึ่งหลายคนที่ปฏิบัติธรรมก็จะเข้าใจในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ 1-3เนี่ยก็เป็นวันที่เขาเรียกว่าอะไรถ้าใน10 วันแรกที่ผมไปเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ค่อนข้างยากลำบากนิดหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะในวันที่2เนี่ยอาจารย์จะบอกในธรรมบรรยายช่วงเย็นนะฮะคือทุกเย็นเนี่ยของทุกวันเนี่ยอาจารย์โกเอนก้าเนี่ยก็จะมีวิดีโอของท่านนะครับเพราะท่านเสียชีวิตไปแล้วเนอะก็จะมีวิดีโอของท่านเนี่ยมาให้เรานั่งฟังก่อนที่จะเข้านอนนะครับและอันเนี้ยจริงๆมันเป็นไฮไลท์ใครไปทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะคิดคล้ายๆกันคือแบบบางทีเรากำลังสงสัยบางอย่างอยู่แล้วเราก็แบบปฏิบัติไปแล้วเจออะไรเงี้ยอาจารย์มาพูดในสิ่งที่เราสงสัยอยู่ในทุกคืนแล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยอาจารย์รู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยแสดงว่าจริงๆแล้วมันแบบคือทุกคนก็จะเจอสภาวะต่างๆกันอาจจะช้ากว่ากันวัน2 วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เราเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ก้าวหน้าขึ้นด้วยนะครับอาจารย์บอกว่าวันที่2เนี่ยเป็นวันที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็หนักหน่วงแล้วก็เราก็อันตรายนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ทนไม่ไหวเนี่ยก็จะกลับบ้านกันวันที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านกันวันที่2อาจจะเป็นด้วยว่าวันที่1เราปฏิบัติเต็มวันแล้วมันแบบหลายคนอาจจะรู้สึกแบบอึดอัดหรือไม่ชอบไม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ไม่ไหวอะไรเงี้ยวันที่2ก็จะไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าผ่านวันที่2ไปได้ใครไปแล้วผ่านวันที่2ไปได้ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่าท่านน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นในการปฏิบัติ 1-3 เนี่ยเราก็จะต้องอยู่กับลมหายใจเนาะก็คือทำอานาปานสติเพราะฉะนั้นมันจะมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นในจิตเยอะมากมันไม่ได้เกิดขึ้นข้างนอกนะเพราะเราตัดการสื่อสารทั้งหมดถูกไหมเราไม่สามารถคุยได้ไม่สามารถอ่านไม่สามารถเขียนไม่สามารถที่จะแบบพยายามติดต่อใครต่อใครได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็จะอยู่กับตัวเองและการที่มันอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเริ่มฟุ้งซ่านมันเริ่มมีนู่นมีนี่เรื่องลอยขึ้นมาแล้วเพื่อนๆจะตกใจว่าเฮ้ยไอ้เรื่องที่เราแบบเราลืมไปแล้วอะว่ามันเคยเกิดขึ้นในชีวิตเราหรือคนที่เราแบบไม่ได้นึกถึงเขาเลยแล้วเป็นคนที่ไม่ควรจะนึกถึงด้วยซ้ำมันก็ผุดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราแบบหลุดไปจากการปฏิบัติเพราะว่าเราต้องอยู่กับลมหายใจถูกไหมอยู่กับลมหายใจแล้วอยู่ดีเราก็ลอยไปไหนก็ไม่รู้แล้วพอรู้ตัวอีกทีก็กลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่แล้วก็ลอยไปไหนก็ไม่รู้พอรู้ตัวก็มาอยู่กับลมหายใจอีกทีหนึ่งเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกตัวเราเองว่าเรามีสติเร็วขึ้นคือปกติแทนที่แบบเราช่วงแรกๆใช่ไหมเราก็จะลอยไปเลยลอยไปแล้วเราก็กว่าจะรู้ตัวอีกทีบางทีอาจจะแบบ5 นาที10 นาทีไปแล้วเราก็เพิ่งนึกได้เรากำลังทำสมาธิอยู่นี่แล้วเราไปนึกถึงเรื่องนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอโมเมนต์แบบเนี้ยมันจะเร็วขึ้นเช่นแบบจาก5 นาที10 นาทีก็อาจจะเป็นแค่1 นาที2 นาทีแล้วเราก็กลับมาดูลมหายใจได้ต่ออะไรเงี้ยหรือถ้าเราปฏิบัติลึกๆไปเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งถึงวันท้ายๆเนี่ยอันนี้พูดถึงรวมวันท้ายไปด้วยนะบางทีแล้วเราจะรู้ก่อนที่ความคิดมันจะขึ้นมาด้วยซ้ำอย่างเงี้ยอันนี้คือมันก็ทำให้เห็นว่าสติเราจริงๆมันเร็วขึ้นได้นะถ้าเราได้ฝึกให้มันแหลมคมพอแล้วหลังจากเราฝึกวันที่1ถึงวันที่3เรื่องอานาปานสติไปแล้วใช่ไหมครับวันที่4เนี่ยก็จะเป็นวันที่สำคัญมากๆเพราะเป็นวันวิปัสสนาเรากำลังจะได้เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกแล้วนะครับหลังจากที่เราปฏิบัติมา3 วันจริงๆแล้วอย่างถ้าถามว่าสิ่งที่เราทำมันมีอะไรบ้างก็ผมว่าใครที่ปฏิบัติธรรมอาจจะพอเคยได้ยินอยู่แล้วนะว่าศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาใช่ไหมครับศีลก็คือที่เราถือศีล5แล้วถ้าเป็นศิษย์เก่าจะต้องถือศีล8ก็คือว่าไม่สามารถจะทานมื้อเย็นได้ไม่แต่งเครื่องหอมไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือศีล8อันที่2ก็คือสมาธิ3 วันแรกวันที่1วันที่3เราฝึกสมาธิด้วยอานาปานสติวันที่4เรากำลังก้าวเข้าสู่พรมแดนของปัญญาแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับผมคราวนี้พอหลังจากวันที่4ที่เราเริ่มทำวิปัสสนาเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าไปในสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอีกใช่ไหมฮะคราวนี้ไอ้เรื่องราวที่มันเคยอยู่ในใจเราเนี่ยมันก็เริ่มผุดขึ้นมามากขึ้นนี่ยังไม่รวมถึงการที่เราจะต้องนั่งปฏิบัติลืมบอกไปว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีตารางคร่าวๆประมาณนี้ก็คือว่าตีสี่ตื่นตีสี่เนาะตีสี่ครึ่งก็ปฏิบัติอาจจะปฏิบัติในห้องรวมก็ได้ปฏิบัติในห้องตัวเองก็ได้นะครับ6:30ก็คือทานข้าวเช้านะครับ8 โมงปฏิบัติในห้องรวมซึ่งทุกคนก็จะเข้าปฏิบัติด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็แล้วแต่จะปฏิบัติในห้องตัวเองจะปฏิบัติในห้องเซลล์ซึ่งเขาก็จะมีห้องเซลล์เดี่ยวให้ด้วยนะครับแล้วก็ปฏิบัติในห้องรวมก็ได้นะครับแล้วก็11 โมงก็จะมีทานข้าวเที่ยงนะแล้วเราก็จะทาน2 มื้อถูกไหมฮะหลังเที่ยงเนี่ยช่วงเที่ยงก็สามารถที่จะไปปรึกษาอาจารย์ได้ถ้าเรามีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติก็สามารถลงชื่อแล้วก็พบอาจารย์ได้แล้วก็บ่ายโมงก็จะเริ่มปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ฟิกซ์ว่าจะต้องเข้าห้องปฏิบัติรวมบ่าย 2:30นะครับเป็นครั้งที่2ในวันนั้นที่เราจะต้องเข้าห้องปฏิบัติรวมคือการเข้าห้องปฏิบัติรวมร่วมกันเนี่ยจะมีวันละ3 ครั้งนะครับก็มี8 โมงบ่าย 2:30แล้วก็6 โมงเย็นครับคราวนี้หลังจากที่ปฏิบัติ2:30ถึง3:30แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปฏิบัติส่วนตัวหรือว่าในห้องส่วนตัวหรือว่าในห้องรวมก็ได้นะครับแล้วก็5 โมงเย็นก็จะเป็นช่วงเวลาของน้ำปานะนะเพราะว่าเราไม่ทานอาหารเย็นใช่ไหมก็จะเป็นน้ำปานะแล้วก็6 โมงเย็นก็ปฏิบัติร่วมกันนะครับหลังจากนั้นก็จะมีธรรมบรรยายนะครับหลังจากธรรมบรรยายก็จะมีปฏิบัติร่วมกันอีกสักครู่หนึ่งแล้วก็เข้านอนในช่วง3 ทุ่มแล้วก็4 ทุ่มก็จะปิดไฟและวันรุ่งขึ้นก็จะมีระฆังตอนตี 4เป็นอย่างนี้ทุกวันตลอด10 วันครับคราวนี้พอวันที่5เนี่ยถึงวันที่9เนี่ยก็คือเป็นวันที่เราทำวิปัสสนากันเต็มๆแล้วมันจะมีโจทย์อีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเรียกว่าอธิษฐานเนี่ยเมื่อก่อนผมเองก็เข้าใจหลายคนก็อาจจะเข้าใจอธิษฐานมันเหมือนแบบขออะไรใช่ไหมฉันอธิษฐานขอพรให้เทวดาช่วยอะไรเงี้ยอธิษฐานแปลว่าความตั้งใจมั่นแปลว่าสิ่งที่เราตั้งใจแล้วเราต้องทำให้สำเร็จให้ได้และ
ในช่วงวันที่5 ถึงวันที่9เนี่ยจะมีการปฏิบัติที่เรียกว่าชั่วโมงอธิษฐานนะครับมันก็คือชั่วโมงที่เราจะต้องปฏิบัติร่วมกันนั่นแหละ3เวลาเนี่ยเราจะต้องอธิษฐานกับตัวเองว่าเราจะไม่ขยับมือไม่ขยับเท้าไม่เปลี่ยนท่าตลอด1ชั่วโมงที่เรานั่งปฏิบัตินั้นเป็นไงครับหลายคนที่ยังไม่เคยปฏิบัติเนี่ยผมว่าอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีอะไรก็แค่นั่งอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ผมจะบอกให้ครั้งแรกๆที่ไปเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าใครที่ไปนั่งครั้งแรกเนี่ยมาถึง10 วันครั้งแรกเนี่ยชั่วโมงอธิษฐานที่มันแบบโอ้โหแบบทรมานสุดๆทรมานแบบคือมันปวดขาปวดตัวมันปวดไปหมดทุกอย่างเลยซึ่งมันก็แปลกมากปกติเรานั่งดู Netflix นั่งดูซีรีส์ไปหลายๆชั่วโมงเราก็ไม่ปวดขาไม่ปวดแขนไม่ปวดตัวอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่นั่งปฏิบัติธรรมแล้วโอ้โหมันทำไมมันปวดขนาดนี้แบบพอหมดชั่วโมงปุ๊บเราทุกคนแบบผมบางครั้งเคยได้ยินเสียงแบบถอนหายใจกันทั้งฮอลเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะบอกว่ามันทำให้เราเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดความสามารถเกิดสกิลอันใหม่ขึ้นมานะนั่นก็คือความที่เราแบบเราสามารถที่จะทำสิ่งที่เราตั้งใจได้ดีขึ้นมันเป็นบารมีอย่างหนึ่งอธิษฐานบารมีมันทำให้เราแบบเฮ้ยเราตั้งใจมั่นว่าเราจะทำสิ่งนี้แล้วเราก็จะมุ่งมั่นเราจะทำมันให้ได้แล้วมันก็สำเร็จแล้วการที่เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะบอกว่าเราก็จะนั่งได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นปวดน้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้อันที่1อันที่2คือว่าณตอนที่เราปวดเนี่ยเราได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยความปวดจริงๆแล้วมันกับความเอางี้ความปวดกับความทรมานมันก็แยกออกจากกันนะความปวดที่เราคิดว่ามันเป็นความปวดเนี่ยพอเรานั่งดูมันแบบคนที่ดูความปวดนะไม่ได้เป็นเจ้าตัวที่แบบปวดอะเราจะเห็นว่าความปวดมันบางทีมันเป็นสิ่งที่มันแยกย่อยออกไปอีกนะมันเป็นความสั่นมันเป็นความวนๆมันเป็นความหนึบมันเป็นความเจ็บแป๊บมันเป็นความร้อนคือจริงๆแล้วไอ้ความปวดที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยปวดขาเหลือเกินเนี่ยเฮ้ยมันมีดีเทลอยู่ในนั้นอีกเยอะมากๆเลยที่เราแยกออกมาได้แล้วสุดท้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยนะแล้วมันก็หายไปอันนี้คือสิ่งที่ Amazing มากๆแล้วมันทำให้เราเข้าใจเราเรียนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องตั้งอยู่เลยเดี๋ยวมันก็ดับไปเป็นอนิจจังนะเรารู้อยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตายเฮ้ยแต่นี่คือประสบการณ์ที่เราแบบเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ยไอสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยมันทรมานมากเราเข้าไปดูมันเราอยู่กับมันได้เสร็จแล้วปุ๊บวันหนึ่งมันก็ไม่ใช่วันหนึ่งถึงจุดหนึ่งมันก็หายไปแล้วมันก็เลยทำให้ความทรมานในความทุกข์นั้นน่ะมันน้อยลงไม่ใช่ว่าความทุกข์มันหายไปเลยนะมันยังอยู่นะความเจ็บมันอยู่นะแต่ว่าความที่เราทรมานกับมันน่ะน้อยลงแล้วก็มาถึงวันที่10ก็คือวันสุดท้ายนี่เล่าไปเยอะมากตอนแรกว่าจะเล่าแป๊บเดียววันที่10เนี่ยจะเรียกว่าเป็นวันเมตตานะครับการปฏิบัติวันที่10เนี่ยจะแตกต่างจากทั้ง9วันที่ผ่านมาก็คือว่าวันที่10จะเป็นการทำก็เรียกว่าแผ่เมตตานั่นแหละใครที่เป็นชาวพุทธก็จะรู้อยู่แล้วว่าการแผ่เมตตาแต่การแผ่เมตตาในครั้งนี้ในวันที่10เนี่ยมันแตกต่างจากการแผ่เมตตาในชีวิตผมตั้งแต่เกิดมาที่เคยทำเลยเมื่อก่อนเนี่ยเราแผ่เมตตาเราก็รู้สึกว่าแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ท่องไปรู้มั่งไม่รู้มั่งมีจิตเป็นยังไงก็ไม่รู้เราก็พูดไปทำไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าการทำเมตตาในวันที่10เนี่ยซึ่งเราปฏิบัติมา9วันถูกไหมเราถือศีลครบถ้วนเราทำสมาธิด้วยอานาปานสติเราทำวิปัสสนามา9วันในตัวเรามันมีแต่เมตตาแล้วเป็นความที่เราอยากจะส่งต่อให้กับทุกคนเวลาเรานั่งอยู่แล้วปฏิบัติแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เราอยากให้พ่อแม่เราอยากให้น้องอยากให้พี่อยากให้เพื่อนอยากให้ทุกคนเข้ามาเห็นธรรมะอย่างนี้จังเลยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแบบเราอยากจะให้เขาได้รับรู้ในสิ่งหรือว่าได้รับสิ่งดีๆเหมือนที่เราได้รับด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันที่10เนี่ยการแผ่เมตตาเนี่ยมันแบบมันแผ่เมตตาจริงๆคือเมตตามันอยู่ในตัวเราแล้วมันเหมือนมันจะล้นแล้วเราก็แผ่ออกไปความรู้สึกมันไม่เหมือนเลยนะมันไม่เหมือนการแผ่เมตตาที่ผ่านมาทั้งชีวิตเลยซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่ทำให้รู้สึกว่าการแผ่เมตตามันเป็นอย่างนี้มันไม่เกี่ยวกับบทสวดมันไม่เกี่ยวกับภาษาบาลีมันไม่ได้เกี่ยวกับจังหวะทำนองหรืออะไรแต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกมันเกี่ยวกับพลังงานมันเกี่ยวกับไวเบรชั่นที่มันอยู่ข้างในเราแล้วเราแบบอยากให้กับทุกคนโดยที่ไม่ได้อยากได้สิ่งตอบแทนนั่นมันทำให้เรารู้ว่า
อ๋อนี่แหละคือการแผ่เมตตาในวันที่10นี่เองนะครับหลังจากแผ่เมตตาแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างคือว่าเราจะเริ่มพูดได้แล้วในช่วงบ่ายเราจะเริ่มพูดได้แล้วแล้วการพูดได้แล้วเนี่ยใน10วันแรกของผมเชื่อไหมผมเป็นคนพูดบางคนอาจจะผมพูดมากอยู่แล้วใช่ไหมแต่เชื่อไหมว่าผมพูดไม่ออกคือมันแบบมันไม่ได้พูดมา9 วันเต็มๆเพราะเขาคงกลัวว่าถ้าไปให้เริ่มพูดวันที่11เนี่ยเราคงเป็นใบ้พูดจากับใครไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็เริ่มพูดกันแต่สิ่งที่เห็นที่มันแปลกมากก็คือว่าในวันที่10เนี่ยทุกคนหน้าตาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสมากหน้าพองใสแบบใครที่วันแรกๆมาหน้าดำๆเคร่งเครียดมาเนี่ยแบบทุกคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกันมีเมตตาให้กันอนุโมทนากันโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีแต่ความหวังดีให้กับกันมันคือเมตตาทุกคนมีเมตตาที่มันเปี่ยมล้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยวันที่11นะครับตอนเช้าก็ได้รับมือถือได้รับอะไรก็ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบนั่งคุยกันต่อบ้างแลกไลน์กันบ้างบางคนที่มากับรถที่เป็นรถบัสของศูนย์ปฏิบัติธรรมก็นั่งคุยกันไปตลอดทางนะครับจบ10วันนะครับก็เนาะรีแคปสั้นๆแล้วกันนะครับก็วันแรกไปก็คือจะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับวันที่1วันที่3ก็จะเป็นการทำสมาธิโดยการทำอานาปานสติแล้วก็วันที่4ถึงวันที่9ก็จะเป็นการทำวิปัสสนาและวันที่10ก็คือการทำแผ่เมตตานั่นเองนะครับโดยตารางเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ตี 4จนถึง3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย3 ทุ่ม3 ทุ่มนิดๆอะไรเงี้ยโดยที่จะมีการปฏิบัติร่วมกันที่เป็นฟิกซ์เนี่ยก็คือวันละ3เวลาคือมี8 โมงเช้าบ่าย2 โมงครึ่งแล้วก็6 โมงเย็นนะครับแล้วก็การทานอาหารเนื่องจากว่าถ้าเป็นศิษย์ใหม่ก็จะถือศีล 5ก็ยังทาน3 มื้อได้แต่ถ้าใครทาน2 มื้อได้ก็จะแนะนำนะว่าถึงแม้จะเป็นศิษย์ใหม่ก็ทาน2 มื้อไปเถอะเพราะว่ามันช่วยเราปฏิบัติแล้วเราไม่ง่วงแล้วมันช่วยเราปฏิบัติได้ดีขึ้นนะครับทุกอย่างห้องนอนเป็นห้องนอนเดี่ยวส่วนตัวมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้เช่นพวกชุดเครื่องนอนต่างๆปลอกหมอนผ้าห่มมีให้หมดใครไม่พอก็สามารถเพิ่มได้เพราะบางทีเขาใหญ่มันจะค่อนข้างหนาวมากนะผมเคยไปเจอแบบเลขตัวเดียวในช่วงแบบปลายปีต้นปีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ขอเพิ่มได้นะครับอาหารเนี่ยที่นี่จะเป็นมังสวิรัติทุกคนฟังแล้วก็อาจจะแบบโอ้โหจะอยู่ได้เหรอเนี่ยเพราะเราสายเนื้อผมก็สายเนื้อนะผมก็ชอบกินแต่เนื้อสัตว์ผมไม่ชอบทานผักทานมังสวิรัติหรอกแต่พอไปอยู่ที่นู่นอ่ะเพื่อนๆเชื่อไหมอาหารที่นู่นอร่อยแบบคืออร่อยเวอร์อ่ะอร่อยกว่าที่คิดอ่ะใครเคยไปเทศกาลกินเจอะไรมาอยู่ที่เนี่ยอาหารอร่อยเพราะฉะนั้นใครที่แบบยังติดกับการกินอยู่ยังมีกิเลสในเรื่องการกินอยู่ซึ่งทำให้ปฏิบัติธรรมยากเนี่ยสบายใจได้นะครับนอกเหนือจากไอที่พักนอกเหนือจากการกินที่มันดีแล้วก็เรารู้สึกมันถูกจริตเราแล้วเนี่ยอีกอย่างก็คือว่าทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆทุกอย่างเป็น process นะครับแม้กระทั่งแบบป้ายต่างๆเนี่ยยังมี CI อ่ะคือหมายถึงว่าสีที่เขาใช้ฟอนต์ที่เขาใช้จังหวะจะโคนในการวางต่างๆทุกอย่างมันผ่านการคิดมาดีมากๆ10 วันเนี่ยมันคือการเรียนรู้ทั้ง10 วันเลยนะแล้วแต่ละวันมันได้การเรียนรู้ที่มันต่างกันออกไปแล้วมันเป็นสเต็ปแล้วมันทำให้เราเข้าใจแล้วมันทำให้เราปฏิบัติได้ผมก็ไม่เคยไปที่ไหนแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจในเรื่องการปฏิบัติเท่านี้มาก่อนเพราะมันอาจจะเราเป็นคนที่ต้องถูกบังคับอะเราเป็นคนที่ชิลเราเป็นคนที่ถ้าไม่บังคับเราก็จะไม่ทำพอมาอยู่ในคอร์สแบบนี้มันก็เลยทำให้เราปฏิบัติได้ดีมากๆนั่นเองครับแล้ว10 วันนี้มันเปลี่ยนชีวิตยังไง10 วันแรกเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจเรื่องการปฏิบัติทั้งสมาธิและวิปัสสนามากขึ้นเยอะมากนะครับแต่สิ่งที่กลับไปแล้วสัมผัสได้ทันทีที่เปลี่ยนแปลงในตัวเรานะก็คือเรื่องของสติเราดีขึ้นมากๆเรามีสติไล่ทันอารมณ์ตัวเองไม่ว่าจะโกรธไม่ว่าจะชอบไม่ว่าจะหลงทุกๆอย่างเรานิ่งขึ้นเราไม่ดีใจเยอะเกินไปเราไม่เสียใจจนดำดิ่งเราค่อนข้างนิ่งมากขึ้นเรามีอุเบกขาหรือมีการวางเฉยกับสิ่งที่มันกระทบเรามากขึ้นโดยที่ไม่ได้บังคับไอ้สิ่งที่มันมากระทบเราเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์กับเราน้อยลงแล้วก็มีเอฟเฟกต์กับเราโดยใช้เวลาที่น้อยลงคือความรุนแรงที่เราสมมุติว่าเราเจอเรื่องเดียวกันเนี่ยเมื่อก่อนเราจะรู้สึกทุกข์กับมันมากมีความรุนแรงที่มันกระทบเรามากเรารู้สึกว่า
มันชนเราเต็มๆเลยแล้วมันก็ค้างอยู่อย่างนั้นนานมากๆอาจจะเป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีสิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันกระทบเราเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่มันกระทบเราเบาลงมันกระทบเราแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปผลที่ตามมามันก็เลยทำให้อาจจะเป็นเพราะว่าผมและภรรยาเราปฏิบัติทั้งคู่นะมันทำให้เฮ้ยเรามีชีวิตที่แบบมีความสุขมากขึ้นมากชีวิตในครอบครัวดีขึ้นเยอะมากแล้วทุกคนก็หลายคนก็จะงงว่าแบบเฮ้ยเราเปลี่ยนเราทั้งสองคนหมายถึงผมกับภรรยาเนี่ยเราเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอคือมันผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะแต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าความสุขมันมาจากการประสบความสำเร็จใช่ไหมกับเงินทองรายได้การทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จมีหน้ามีตาหรือการแบบบางคนได้เป็นซัมวันแต่จริงๆแล้วความประสบความสำเร็จในความรู้สึกของผมตอนนี้เมื่อก่อนผมคิดอย่างนั้นนะแต่ในตอนนี้ความประสบความสำเร็จของผมเนี่ยคือการที่มีชีวิตที่มีความสุขมีครอบครัวที่มีความสุขแล้วผมบอกตรงๆเลยว่าพอครอบครัวพื้นฐานมันมีความสุขแล้วเนี่ยคุณไปทำอะไรมันก็มีความสุขคุณไปทำอะไรมันก็สำเร็จไปหมดทุกอย่างอาจารย์โกเอนก้าบอกว่ามันเหมือนกับว่าธรรมชาติเขาบอกเราไงเราปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรอ่ะต้นไม้มันก็จะเป็นอย่างนั้นถูกไหมถ้าเราปลูกอ้อยมันก็จะออกผลออกมาเป็นอ้อยที่ได้น้ำหวานถ้าเราปลูกอะไรขมๆอย่างบอระเพ็ดมันก็จะออกมาเป็นสิ่งที่มันขมเพราะฉะนั้นธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นมันซิมเพิลมันเรียบง่ายมากๆถ้าเราปลูกแต่ความโกรธความทุกข์ความเครียดสิ่งที่มันได้กลับมามันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็มีแต่ความทุกข์ความโกรธความเครียดแต่เราปลูกสิ่งดีๆปลูกความเมตตาเรามีแต่เมล็ดพันธุ์ที่เป็นแบบนี้แล้วผลลัพธ์มันจะออกมาไม่ดีได้ยังไงถูกไหมผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นทุกข์ได้ยังไงในเมื่อเราปลูกแต่ความดีเอาไว้ก็สรุปเลยว่าถามว่า10 วันนี้เปลี่ยนชีวิตไหมเปลี่ยนผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่านี่คือ10 วันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมดีกว่าผมไปเที่ยวเมืองนอกดีกว่าผมไปเที่ยวงานต่างๆดีกว่าผมไปเที่ยวทะเลอะไรทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นที่หรูหราขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมแล้วก็ภรรยาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันอาจจะใช้ความพยายามที่ค่อนข้างมากนิดหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยปฏิบัติธรรมแต่เชื่อผมนะครับผมว่ามันไม่มีอะไรที่คุ้มค่าชีวิตไปมากกว่านี้อีกแล้วและที่สำคัญเนี่ยเราต้องอย่าประมาทเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันเนี้ยที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยหรือผมกำลังพูดเนี่ยไม่เป็นวันสุดท้ายของเราหรือเปล่าใครที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีชีวิตที่อยู่ในอีกโลกหนึ่งใช่ไหมโลกหน้าและชีวิตที่เป็นโมเมนต์สุดท้ายของชีวิตเนี่ยสำคัญมากๆว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไปในภพภูมิไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะตายให้มันดีหรือว่าไปอยู่ในภพภูมิที่มันดีเนี่ยเราจะต้องใช้ชีวิตตอนที่เป็นอยู่ให้ดีก่อนนะครับไม่งั้นณวันสุดท้ายของเราเนี่ยเราไม่มีทางที่จะไปในที่ที่มันดีได้เลยถ้าณเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เราไม่ได้ใช้ชีวิตที่ดีพอครับและสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเข้าคอร์สนะก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะก็จะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์ของศูนย์ที่นี่แหละที่ธรรมะตะโบธาที่เขาใหญ่นะครับก็ต้องบอกตรงๆว่าเต็มเร็วมากๆนะครับคือคอร์สหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ100 คนจะเป็นผู้หญิงสัก70ผู้ชายสัก30แล้วก็อย่างคอร์สที่แบบเป็นช่วงปลายปีต้นปีหรือติดวันหยุดยาวเนี่ยบางทีแบบเปิดคือเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนได้เที่ยงคืน1 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีแบบ 3-4 ชั่วโมงก็เต็มแล้วอะคือเหมือนกดซื้อบัตรคอนเสิร์ตเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสามารถที่จะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วมีเวลาอื่นๆเนี่ยก็พยายามเลือกที่ไม่ตรงกับวันหยุดยาวก็จะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติได้เยอะขึ้นนะคราวนี้คำถามสุดท้ายค่าใช้จ่ายเป็นยังไงคือหลายคนที่ฟังผมมาแล้วเห็นรูปของศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วโอ้โหทั้งกินดีอยู่ดีที่สวยงามมากบรรยากาศดีมากอยู่ตั้ง10 วันอาหารการกินก็เต็มที่ทุกอย่างมันต้องแพงมากแน่ๆเลยก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าไม่มีการเก็บเงินทั้งสิ้นครับพูดอย่างนี้แล้วยิ่งงงหนักเข้าไปอีกใช่ไหมคอร์สปฏิบัติธรรมตามแนวทางอาจารย์โกเอนก้าทุกศูนย์เนี่ยไม่มีการเก็บเงินนะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วทุกคนก็จะงงต่อไปว่าอ้าวแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงศูนย์อยู่ได้ด้วยเงินบริจาคครับและเงินบริจาคนั้นต้องมาจากศิษย์เก่าเท่านั้นบริจาคในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นอาหารหยูกยาต่างๆอีกอย่างนึงก็คือมาช่วยงาน
การมาช่วยงานก็คือเหมือนเป็นธรรมทานนั่นเองก็เช่นมาเป็นธรรมบริกรบ้างมาช่วยทำงานเอกสารบ้างมาช่วยอยู่ในครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาช่วยได้สำหรับใครที่willing ที่จะลงแรงด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทุกการสร้างทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินบริจาคทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนอาจจะงงว่าแบบแล้วเราอยากรู้หูศูนย์สวยๆอย่างเงี้ยใครบริจาคเหรอทำมาขนาดนี้ใช้เงินเท่าไหร่คือมองไปก็รู้แล้วว่าใช้เงินหลักร้อยล้านแน่ๆอะไรเงี้ยใครบริจาคอยากรู้จังใครเป็นผู้ใจบุญคนนั้นคุณจะไม่รู้นะครับเพราะว่าที่นี่การบริจาคอาจารย์โกยก้าจะบอกว่าการบริจาคก็คือการสละออกการที่เราจะให้คนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนการบริจาคจะต้องลดอัตราลงไม่ใช่ยิ่งไปเพิ่มอัตราเพราะฉะนั้นจะไม่มีอาคารที่บอกว่าใครเป็นผู้บริจาคแปะชื่อไว้จะไม่มีการเขียนชื่อที่โต๊ะเก้าอี้ว่าอันนี้บริจาคโดยใครที่นี่จะไม่มีเพราะว่าอาจารย์โกยก้าบอกว่าการที่จะทำทานเนี่ยหรือการบริจาคเนี่ยมันจะต้องไปลดอีโก้ไม่ใช่ไปเพิ่มอีโก้ไม่ใช่ไปบอกว่าอันนี้ของฉันอันนี้ฉันบริจาคอันนี้เป็นที่ของฉันฉันจะต้องได้รับการดูแลอย่างดีฉันจะต้องเป็นลูกศิษย์ VIP ฉันจะต้องมีห้องส่วนตัวไม่มีแล้วมันมีคนที่ทำอย่างนี้ด้วยเหรอมันมีครับและมันเยอะมากและก็มีคนที่บริจาคกันเป็นหลักร้อยล้านโดยที่เขาไม่ต้องการที่จะบอกใครว่าเขาบริจาคด้วยซ้ำแล้วเขาทำเพราะอะไรอ่ะมันก็เหมือนผมนี่แหละเขาได้ประโยชน์จากการปฏิบัตินั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามที่เป็นคนชาติไหนก็ได้คุณเข้าปฏิบัติในคอร์สของแนวทางอาจารย์โกเอนกาได้ทุกศูนย์ทั่วโลกนะครับตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยแล้วท่านออกมาเผยแผ่คำสอนเนี่ยท่านไม่ได้อยากจัดสร้างลัทธิหรือนิกายหรือศาสนาอะไรขึ้นมาท่านอยากให้คนพ้นทุกข์แล้วทุกข์เนี่ยมันเป็น universal ทุกข์มันเป็นทุกข์ที่เหมือนกันทุกคนทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายทุกข์จากการที่อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ทุกข์จากการไม่อยากให้มันยังอยู่แล้วมันยังอยู่ทุกคนทุกข์เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนทางแห่งการดับทุกข์เนี่ยมันก็ต้องเหมือนกันมันไม่มีหนทางดับทุกข์ของพุทธมันไม่มีหนทางดับทุกข์ของคริสต์อิสลามมุสลิมมันไม่มีอ่ะคือมันคือหนทางแห่งการดับทุกข์ที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะได้รับผลประโยชน์หรือได้รับผลดีจากการปฏิบัติเพื่อที่จะไปหนทางดับทุกข์ได้เหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใดลัทธิใดก็ตามนะครับและนั่นก็คือเหตุผลที่ที่นี่ไม่มีพิธีกรรมไม่มีการสวดมนต์บางคนบอกอยากทำวัดเช้าวัดเย็นที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีเพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสามารถจะปฏิบัติได้แม้ว่าจะมาจากศาสนาใดก็ตามนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็น10วันที่พิเศษที่สุดในชีวิตของผมและภรรยาจริงๆครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการ Time Machine Life ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็วันหลังเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆอยากสนใจเรื่องนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอยากรู้อะไรเพิ่มก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ